ไอ้คำว่า manifestation หรือว่าการเสกมันเป็นเรื่องจริงเหรอหรือว่ามันเป็นสิ่งที่เราคิดไปเองถ้าถามว่าไม่จริงเลยเราก็คงน่าจะอยู่ในป่ากันอยู่ในขณะที่คนน่ะส่วนใหญ่เขารู้เรื่องนี้กันเยอะขนาดเนี้ยแต่ทำไมเขาถึงยังทำไม่สำเร็จสักทีเรื่องนี้ไม่ค่อยมีคนตั้งคำถามมันเหมือนเป็นแค่เทรนด์แต่สำหรับเราอ่ะมันไม่ใช่เทรนด์นะแล้วส่วนใหญ่อ่ะคนไม่ได้เชื่อเรื่องนี้7 อย่างที่ยังทำให้คุณเสกแล้วมันไม่สำเร็จชีวิตเนี่ยทำแล้วแต่ยังไม่ไปไหนสักทีอยากจะรู้ว่าสิ่งนั้นนะมันมีอะไรบ้างเราคิดว่าพวกเราอ่ะถามคำถามกันผิดอยู่คำถามที่ว่านี้คือคำถามอะไรแล้วเราจำเป็นต้องมีเงินไหมมีคอนเน็กชันไหมหรือว่าการศึกษาหรืออะไรพวกเนี้ยสำคัญไหมกับการ manifest ไม่ได้สำคัญเลยแค่คุณมีจิตและสมองซึ่งทุกคนมีเหมือนกันหมดหลายๆข้อที่กล่าวมาตรงเนี้ยอยากรู้ว่าข้อไหนสำคัญสุดก็คือข้อที่ต้องคุณกำลังอยู่กับ Bobby Percy Podcast นะคะ Podcast ที่มาพูดถึงเรื่องของพลังงานพลังจักรวาลแล้วก็ Spiritual หรือว่าจิตวิญญาณค่ะวันนี้จะมาคุยกันถึงเรื่องหนึ่งที่กำลังได้รับความนิยมหรือว่าเป็นกระแสในตอนนี้มากๆนะคะเรียกได้ว่าเป็นท็อปิกหรือว่าเป็นหัวข้ออันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้ที่คนกำลังให้ความสนใจนั่นก็คือในเรื่องของการ manifest หรือว่า manifestation หรือว่าภาษาไทยที่เรารู้จักนั่นก็คือการเสกนั่นเองอยากจะให้หวานช่วยนิยามคำนี้อีกสักทีหนึ่งความจริงเราเคยพูดถึงเรื่องนี้กันไปแล้วครั้งนึงแต่ว่ามันอาจจะเป็นแค่แบบว่าเบื้องต้นหรือผิวเผินวันนี้เราจะมาลงลึกกันและอยากให้หวานลองนิยามคำนี้อีกสักทีหนึ่งว่าคำว่า manifest หรือว่า manifestation เนี่ยสั้นๆนะมันคืออะไรโอเคคือเราคุยกันไปเมื่อคราวที่แล้วว่ามันคือการเสกแต่การเสกก็มีอย่างที่คุยกันไปคือเราสามารถเสกได้ในคลื่นที่ดีและไม่ดีด้วยไม่ใช่แปลว่าเสกเราจะดีเสมอไปถ้าพูดแบบ definition คำจำกัดความสั้นๆก็คือ turn thoughts into things ก็คือว่าความคิดความเชื่อทุกอย่างข้างในของเราเนี่ยค่ะมันจะมาปรากฏข้างหน้าเป็นความจริงเสมออันนี้คือ manifestation ที่เรารู้จักกันแล้วอย่างที่บอกคือถ้าความคิดของเราอยู่ในคลื่นเนาะที่เป็นคลื่นลบลงมาหน่อยสิ่งที่จะเสกมาต่อหน้าเราก็จะเป็นตามคลื่นนั้นไม่ได้หมายความว่าคุณเสกแล้วคุณจะได้ในสิ่งที่อยู่นอกคลื่นหรือสูงกว่าเสมอเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่คนส่วนใหญ่อะเริ่มไม่ใช่แค่คนไทยนะใช่อะต่างประเทศเองอะไรเองก็คือพูดถึงเรื่องนี้กันแบบกว้างขวางแต่อยากจะรู้ว่าในขณะที่คนน่ะส่วนใหญ่เขารู้เรื่องนี้กันเยอะขนาดเนี้ยแต่ทำไมเขาถึงยังทำไม่สำเร็จสักทีทำไมเขาถึงยัง manifest กันไม่สำเร็จมันติดที่อะไรอยู่เรื่องนี้ไม่ค่อยมีคนตั้งคำถามรู้ป่ะเพราะว่าคนจะคิดแค่ว่าฉันเข้าไปดูตามสื่อตามวิดีโอแล้วทำตามมันเหมือนเป็นแค่เทรนด์แต่สำหรับเราอ่ะมันไม่ใช่เทรนด์นะมันคือเหมือนวิธีการเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างแบบว่าเหมือนเราเรียนสกิลใหม่เรียนความรู้ใหม่เราต้องมีการฝึกฝนกันด้วยนิดนึงแล้วส่วนใหญ่อ่ะคนไม่ได้เชื่อเรื่องนี้คนไม่ได้เชื่อคือแค่อยากจะทำเพราะว่าเฮ้ยเหมือนว่าการเสกถ้าฉันเสกได้ชีวิตฉันคงจะดีมากเลยอ่ะตอนนี้ไหนลองไปดูซิว่ามีการเสกแบบไหนบ้างอ่ะอันนี้คือความรู้ของทุกคนความเข้าใจแบบเนี้ยโดยทั่วไปแนนลองพูดสิว่าวันนี้มันคือหัวข้ออะไรคะที่แบบว่าเสกยังไงให้ได้ผลเหรอหรือว่าเสกที่ผ่านมาเสกอะไรอยู่เลยไม่ได้ผลเอาไงดีไม่วันนี้ เราจะลงลึกกันเลยว่า7 อย่างที่ยังทำให้คุณเสกแล้วมันไม่สำเร็จ7 หัวข้อที่มันยังทำให้คุณเนี่ยยังไม่ไปไหนยังไม่ไปไหนสักทียังไม่ไปไหนสักทีวันนี้ชีวิตเนี่ยทำแล้วแต่ยังไม่ไปไหนสักทีอยากจะรู้ว่าสิ่งนั้นนะมันมีอะไรบ้างแต่ว่าก่อนที่จะไปถึงเรื่องนั้นนะขออีกนิดนึงคือเราอยากจะรู้ว่าไอ้คำว่า manifestation หรือว่าการเสกเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงเหรอหรือว่ามันเป็นสิ่งที่เราคิดไปเองถ้าถามว่าไม่จริงเลยไม่ใช่เรื่องจริงเลยเราก็คงน่าจะอยู่ในป่ากันอยู่ในตอนนี้ใช่เพราะว่าก่อนที่เธอเห็นไหมว่าสิ่งที่สร้างขึ้นคือ manifestation มันก็คือการ creation อย่างหนึ่งก่อนที่มันจะมาปรากฏตรงหน้าเราเนี่ยเอางี้ดีกว่าทุกสิ่งประดิษฐ์ทุกเทคโนโลยีการคิดค้นสิ่งใหม่ๆ innovation ทุกอย่างคือการ manifest หมดถ้าสมมุติว่าไม่มีใครเลยที่มี creativity เราจะต้องอยู่ในป่าหมายความว่าเก้าอี้นี้ก็อาจจะไม่มีมาเตียงที่เรานอนอยู่บ้านพาหนะต่างๆรถยนต์ใช่อะหรือว่าเครื่องบินตอนนี้เราจะยังพายเรือกันอยู่
เข้าใจปะเราอาจจะไม่มีเครื่องบินแน่นอน คือพวกเนี้ยมันเกิดมาจากการที่มนุษย์เนี่ย manifest ใช่คือเขาคิดเขาเห็นภาพในหัวก่อนว่าเขาอยากทำแบบเนี้ยอินเทอร์เน็ตอะทุกอย่างเลยมือถือของเราไว้ก่อนหน้านี้เราต้องยกสายฉันขอเป็นแบบว่าไวเลสได้ป่ะที่ไม่ต้องมีสายหรือว่าติดต่อกันได้ทั่วโลกทุกคนน่ะเขาเริ่มมาจากการคิดอยู่คือเรื่องราวเหล่านี้สิ่งที่เกิดขึ้นในที่เราเห็นกันในโลกเนี่ยมันก็คือเกิดจากการที่มนุษย์เนี่ยคิดขึ้นมาก่อนใช่ หรือว่า manifest นั่นเองใช่ มันคือเรื่องเดียวกันใช่คือเขาคิดเขาเห็นภาพจบเขาเห็นแบบว่านี่คือสิ่งที่ฉันอยากจะได้อะคนคิดคือคนเครื่องบินก็คือประมาณว่าฉันก็อยากจะได้ยานพาหนะที่เดินทางได้เร็วเหนือฟ้าทำได้ไหมต้องมีปีกเหมือนนกเขาก็เริ่มจากการทำแบบนี้ก่อนเธอตอนเด็กๆเรายังเอากระดาษมาพับเลยค่ะเป็นเครื่องบินนี่ไงเครื่องบินเห็นไหมทุกอย่างเริ่มจากอะไรแบบนี้หมดแล้ววิธีการหรือ process มันค่อยตามมาทีหลังมันไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่ๆถูกไหมไม่จำเป็นต้องแบบฉันอยากจะสร้างเครื่องบินหรืออะไรขนาดนั้นอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆในชีวิตเธอทุกวันนี้ฉันก็ทำเรื่องอาหารการกินอยากกินอะไรบางทีแบบว่าโอ้ยพรุ่งนี้อยากกินอันนี้จังเลยอยู่ๆแม่เดินมาบอกว่าหวานวันนี้ไปกินนี้กันปะฉันแบบว่าเฮ้ยรู้ได้ไงเมื่อคืนอยากกินอันนี้อยู่เฮ้ยอันนี้เราเคยเป็นบ่อยด้วยแบบตื่นเช้ามาเฮ้ยอยากกินอันเนี้ยแล้วแบบลงมาปุ๊บเจอพ่อทำกับข้าวสิ่งเนี้ยไว้ให้อยู่นี่ก็คือการที่เรา manifest ใช่เพราะว่าเรื่องพลังงานอย่างที่บอกทุกคน 70,000 ล้านคนสมองและจิตเชื่อมกันหมดไม่ใช่แค่คนด้วยนะสิ่งมีชีวิตทั้งหมดสัตว์พืชอะไรก็ตามแต่ที่เป็น energy being เราเชื่อมต่อกันหมดฉะนั้นเวลาเราคิดถึงใครก็ manifest นะคิดถึงใครเขาโทรมาใช่อันนี้นะหลายๆคนอาจจะเคยเจอบางคนบอกว่าเรียกว่าเป็น telepathy หรือว่าเป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรสื่อจิตสื่อจิตเชื่อมจิตอะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆกันแบบนั้นแต่ว่าเราก็จะเห็นมีคนอยู่ประมาณ2ประเภทเนาะคนที่ manifest ได้แบบง่ายๆเลยแบบว่าไม่ต้อง work hard อะไรอ่ะก็ได้และกับอีกคนหนึ่งที่โอ้โหอ่านหนังสือก็แล้วลงเรียนคอร์สแล้วคอร์สเล่าก็ยังไม่สำเร็จอันเนี้ยเราอยากรู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรเพราะว่าเขาไม่ได้เชื่อในเรื่องนี้นะถ้าจะพูดถึงข้อที่1เลยอะก็คือเพราะว่าเราอะถูกโตขึ้นมาเนาะด้วยเจเนอเรชันคือโตขึ้นมาด้วยสังคมของเราไม่ว่าจะเป็นที่โรงเรียนอะครอบครัวหรือแม้แต่สื่อต่างๆที่เราโตขึ้นมาเขาจะพูดกับเราว่าเราต้องขยันเราต้อง work hard มันเป็นความเชื่อส่วนหนึ่งถ้าคุณมาแค่เพลย์หรือคุณแค่คิดจินตนาการเนี่ยมันจะออกมามันเป็นเรื่องไร้สาระหมายถึงว่าเลยทำให้คนไม่ได้เชื่อในเรื่องนี้นะไม่ได้เชื่อคือเขาเชื่อว่าเขาต้องมีเชื่อที่ว่า1สมอง2มือฉันต้องออกแรงเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยนั่นหมายความว่าอันดับแรกถ้าคุณอยากจะ manifest ให้ได้คุณต้องเชื่อก่อนใช่เหมือนประมาณว่าถ้าคุณไม่เชื่อว่าประตูบานเนี้ยมีอยู่จริงมันก็จะไม่มีเข้าใจไหมหมายถึงว่าคนที่เชื่อว่าคนที่มองหาโอกาสเคยเป็นปะเขาก็จะอยู่ๆเขาก็จะมองเห็นโอกาสอันนั้นเหมือนเคยได้ยินทฤษฎีที่เขาพูดถึงว่าอ่ะวันเนี้ยลองนึกถึงรถสีแดงหรือเวลาที่เราไปท้องถนนอันนี้จริงมากใช่ไหมเราก็จะเจอแต่รถสีแดงก็คือมันเรามองหาเวลาที่เราอยากซื้อรถใหม่หรืออะไรเงี้ยขับไปรถยี่ห้อนั้นมันจะเห็นป่ะมันจะอยู่ก็คือจะมาอยู่ตรงหน้าชั้นเฉยเลยอะทั้งที่ขับมาตรงนี้ตลอดแต่วันนั้นบางทีเห็นไปเลยจ้ะ3-4 คันต่อวันอะไรแบบเนี้ยก็คืออย่างที่บอกบางคนไม่ได้เชื่อแล้วการไม่ได้เชื่อเขาก็ไม่ได้ผิดนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่คนเราไม่ได้ถูกสอนมาว่าจริงๆแล้วอ่ะคุณต้องจินตนาการด้วยคุณต้องเชื่อด้วยว่าคุณจะทำได้แล้วคุณก็ค่อยออกไปทำเข้าใจไหมเคยได้ยินกฎข้อนี้ไหมกฎ80-20มีคนพูดเรื่องนี้เยอะมากส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าเราจะต้องทำ 80% แล้วเราpray หรือเราขอหรือว่าเราแบบไปบนบานศาลกันหรือเราแบบขอพรอะไรก็ตามแต่หรือสวดมนต์ 20% แต่จริงๆแล้วอะถ้าเราทำกลับกันบางคนก็ทำสำเร็จได้นะก็คือเขากลับคือเขาไปprayเขาไปเอาเรื่องเนี้ย 80% เราก็ไปใช้ชีวิต 20%แต่ก็แน่นอนว่าถ้าคุณนอนอยู่เฉยๆที่บ้านมันจะไม่มีทางได้เชื่ออย่างเดียวไม่ได้เชื่ออย่างเดียวไม่ได้ก็ที่ฉันเคยพูดกับแกว่าประมาณว่าคุณอยากขึ้นรถเมล์สาย8อันดับแรกอย่างน้อยๆเราจะต้องเอาตัวเราไปที่ป้ายรถเมล์ก่อนถ้านอนอยู่อะรถเมล์ก็คงไม่มาจอดหน้าบ้านเนาะแต่ถ้าเราโชคดีเราอาจจะไปยืนรอ5 นาทีแล้วสาย8มาเลยแต่บางคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยฉันรอมา3 วันแล้วยังไม่มาถามว่ามันผิดที่ใครถามว่าใครเป็นคนผิดในเรื่องนี้คือไทมิ่งที่มันไม่ใช่หรือว่าเราอาจจะต้องขึ้นสายอื่นไปก่อนแล้วไป
ต่อป้ายใหม่แล้วต่อสาย8หรือเปล่าอ่ะมันก็มีความเป็นไปได้อีก แต่อันดับแรกเลยคือให้เชื่อก่อน เชื่อก่อนเพราะว่าถ้าคุณไม่เชื่อเรื่องนี้ต่อให้คุณอ่านหนังสือก็จะมาลงคอร์สเรียนหรือมาเปิดมาช่องเราพูดถึงเรื่องนี้ มันก็จะไม่ได้แน่นอนอันนี้คือต้องพูดกันแบบจริงๆไม่มีการโกหกไม่มีการขายเรื่องที่รู้สึกว่าเฮ้ยทำได้ถ้าคุณไม่เชื่อไม่ได้คือถ้าคุณไม่เชื่อเรื่องนี้มันเป็นเรื่อง inner being เราต้องเชื่อก่อนแล้วมันถึงจะออกมาปรากฏดังนั้นความเชื่อจะสำคัญมาก แล้วเราจำเป็นต้องมีเงินไหมมีคอนเน็กชันไหมหรือว่าการศึกษาหรืออะไรพวกเนี้ยสำคัญไหมกับการ manifest ไม่ได้สำคัญเลย แค่คุณมีจิตและสมองซึ่งทุกคนมีเหมือนกันหมดนะ manifestation เป็นเรื่องหนึ่งที่เราพูดกับทุกคนว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่เป็น equality คือความเท่าเทียม คือทุกคนนอนเหมือนกัน ตื่นมากินเหมือนกัน มี2 อย่าง แล้วก็เรามีสมองและจิตที่เหมือนกัน ดังนั้นการศึกษาและ connection หรือการเงินก็ไม่ได้สำคัญ แล้วจริงๆแล้วอะถ้าคุณไม่ได้มีเงินอะการทำ manifestation น่ะมันจะยิ่งเขาเรียกว่าอะไรมี powerful อะเธอเข้าใจไหมเพราะว่าถ้าโลกแห่งความจริงในตอนนี้ปรากฏเธอไม่ได้มี resource อะไรเลยไม่ได้มี connection ไม่ได้มีเงินถ้าเธอมีแค่ความเชื่ออย่างเดียวมันจะแบบมันจะ strong มากมันจะสั่นสะเทือนมากเหมือนแบบว่านี่คือความหวังสุดท้ายของฉันเงี้ยจริงๆแล้วการปรากฏว่าถ้าคนเกิดมาแล้วไม่มีในสิ่งที่พูดมาทั้งหมดเป็นโลก material อะมันก็อาจจะมีข้อดีก็ได้ในเรื่องของ manifestation นั่นหมายความว่าถ้าคนอยากจะ manifest เนี่ยอันดับแรกลองถามตัวเองดูก่อนว่าวันเนี้ยเราเชื่ออย่างสุดหัวใจแล้วหรือยังใช่หรือแค่ขอเปิดใจก็ได้เปิดใจจริงๆอะแบบว่าเอาอคติเอาอีโก้เอาเรื่องที่เรียนมาทั้งหมดอะวางลงก่อนเพราะเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่พิสูจน์ได้แต่ละตัวละบุคคลด้วยนะเพราะว่า manifestation จะเชื่อมหมดกับ law of attraction law of resonance reflection law of mirror กฎกระจกดังนั้นเรื่องเนี้ยเป็นปัจเจกบุคคลตัวใครตัวมันคนใครที่ทำได้ไม่ได้หมายความว่าอีกคนจะทำได้ดังนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองเท่านั้นแล้วคุณจะรู้ว่าพอมันเกิดขึ้นครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3มันจะยิ่งสร้างโฟลว์ด้วยนะอันเนี้ยมันเหมือนการฝึกถ้าเชื่อแล้วลองทำเปิดใจแล้วลองทำแล้วถ้าเกิดว่าเราเชื่อแล้วอะเราเชื่อแล้วนะเราคิดว่าเราเชื่อแล้วเนี่ยแต่มันยังไม่ได้อ่ะมันยังไม่เห็นผลอ่ะมันน่าจะมีอะไรที่ผิดพลาดได้อีกมันน่าจะมีอะไรที่ผิดพลาดเพราะว่า บางคนมานิเฟสอย่างหนึ่งแต่ว่าความเชื่อข้างในและความคิดการกระทำและคำพูดมันไม่ได้ตรงกันเข้าใจไหมเธอเห็นภาพจบการมานิเฟสเนี่ยเธอไม่ได้มานิเฟสแค่ว่าระหว่างทางจะเจออะไรบ้างเรื่องนี้เธอต้อง surrender ระหว่างทางจะเจออะไรฉันไม่สนใจฉันเชื่อแล้วนะโอเคฉันเห็นภาพจบแล้วฉันรู้สึกแล้วว่ามันจะมาฉัน affirmation พูดทุกเช้าก่อนนอนก็ยังไม่ได้ต้องกลับมาดูแล้วว่าตอนที่เธอตื่นขึ้นมาสิ่งที่เธอทำตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นมันเป็นสิ่งที่ตรงกับภาพจบของเธอบ้างหรือเปล่ามันคือเรื่องของการ alignment ถูกไหมใช่มันคือการ alignment เพราะว่าเวลาเธอ alignment คือเธอจะพูดเธอจะคิดและเธอจะทำ3อย่างนะในแบบที่เธอเห็นตัวตนของเธอในเวอร์ชั่นจบแล้วด้วยเธอต้อง act เป็นคนนั้นเธอต้องคิดเป็นคนนั้นคือเชื่ออย่างเดียวไม่ได้เชื่ออย่างเดียวไม่ได้เธอต้องทำด้วยเพราะว่าโลกใบเนี้ยมันคือ reflection ก็จริงแต่ว่าแล้วตรงนี้มันเป็นสนามเป็น energy field เนาะเราจะต้องมีการส่งเหมือนพบกันครึ่งทางระหว่างเรากับจักรวาลอันนี้คือเรียกว่า evolve คือเราต้องมีการ co-creation ร่วมมือกันหน่อยเหมือน corporate การร่วมมือของเธอส่งภาพไปและภาพจบเธอก็จะต้องพูดทำแล้วก็คิดalignment เป็นแบบเดียวกันเธอโกหกตัวเองอยู่หรือเปล่าว่าเธออยากเป็นคนคนนั้นแต่เธอไม่เคยทำเลยอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมจักรวาลไม่เห็นว่าวันนี้ฉันใส่เสื้อสีนี้อะไรฉันเป็นใครฉันชื่ออะไรแต่งหน้ายังไงไม่เห็นนะคะเขาวัดด้วยการสั่นสะเทือนในโซลและจิตของเธอมันคือ resonance มันคือการสั่นสะเทือนซึ่งการสั่นสะเทือนอะมันจะ powerful มากๆถ้าเธอคิดและพูดและทำด้วยหลายๆคนเวลาที่เขา manifest อะทำไมผลลัพธ์มันไม่ได้สักทีอันเนี้ยคือมันถูกต้องไหมเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะเธอเห็นว่า manifestation เนี่ยมันคือส่วนเติมเต็มความสุขของเธอไม่ได้หรอไม่ได้ก่อนที่เธอจะ manifest เธอต้องคิดด้วยว่าถ้าเรื่องนี้ไม่เกิดขึ้นเธอต้องโอเคนะ
คือเธอจะต้องรู้สึกว่าเธอมีความสุขจริงๆนะอย่าอันนี้ก็หลอกไม่ได้นะเธอต้องมีความสุขฉันตื่นมาฉันมีข้าวกินสมมติฉันมีครอบครัวที่ฉันรักสมมติฉันมีลมหายใจฉันมีน้ำประปาที่ไหลอยู่มีแอร์สมมติเสื้อผ้าที่ใส่ขอบคุณแค่นี้ก็ได้เธอ manifest ไประหว่างทางเนี่ยถ้าเธอไม่ได้เธอต้องโอเคด้วยเพราะว่าอะไรเพราะเวลาที่เธอบอกว่ามันต้องได้เท่านั้นเธอลองดูอารมณ์นี้มันต้องได้เท่านั้นมันรู้สึกยังไงรู้สึกว่าเธอขาดแคลนไหมความรู้สึกเวลาที่บอกว่าถ้าฉันไม่ได้อันเนี้ยฉันไม่มีความสุขหรอกนี่คือคอนดิชันนี่คือข้อจำกัดแล้วนะไม่ได้อีกเพราะอันนี้คือแรงต้านทุกอย่างที่ฉันพูดคือแรงต้านทั้งหมด manifestation คือ ease and flow คือต้องสบายคือคิดแล้วทำแล้วพูดแล้วใช้ชีวิตให้มีความสุขด้วยหลายคนพอ manifest ปุ๊บไปจดจ่อจ้ะเมื่อไหร่จะมา เฝ้ารอไง เฝ้ารอแล้วก็ถ้าไม่มาฉันไม่มีความสุขหรอกเข้าใจปะกลับไปก็อารมณ์เสียที่บ้านทำไมไม่ได้สักทีทำมาแล้วเนี่ยกี่วันไม่เห็นจะได้เลย เขาเรียกว่าคาดหวังกับผลลัพธ์ จริงๆคาดหวังกับผลลัพธ์เป็นเรื่องดี แต่เธอไม่สามารถ attach เธอจะไม่เอาตัวเองไปผูกติดกับสิ่งนั้นได้ เธอต้อง detach เธอต้องมีการ release เธอต้องไปใช้ชีวิตให้มีความปกติ คือเธอจะต้องมีความผ่อนคลายด้วย เพราะคนที่เชื่อว่าได้ manifestation อันนั้นน่ะ มันคือเหมือน merge เวอร์ชันอนาคตกับตอนเนี้ยมาแล้ว เธอคิดว่าคนที่ได้มาแล้วเขาจะทำตัวไง เขาจะทำตัวแบบกังวลไหมหรือเขาจะทำตัวเครียดไหมหรือเขาจะทำตัวว่าฉันยังต้องการสิ่งนั้นอยู่มาก ก็ไม่น่าใช่ ใช่เพราะการ manifestation คือการเอาตัวตนหรือสิ่งที่เธออยากได้ในอนาคตเนี่ยมา merge ปุ๊บพอดีกับปัจจุบันดังนั้นถ้าคนปัจจุบันไม่มีความสุขสิ่งนั้นก็เข้ามาถึงเธอไม่ได้เธอก็จะยัง manifest ความไม่มีความสุขมาอยู่ดีมันจะเป็นเรื่องที่แบบกังวลใจวิตกกังวลแทนที่ภาพที่เธอเห็นมันจะมาหาเธอมาไม่ได้นะคะ นี่กี่ข้อหลายข้อแล้วนะเริ่มตั้งแต่ จริงๆเราพูดได้ประมาณ4 วัน5 วันไหมคะแต่ว่าวันเนี้ยอยากจะให้แบบทุกคนแบบเข้าใจจริงๆว่าการที่เรา manifest แล้วมันไม่ได้เนี่ย หรือใครที่กำลังแบบ manifest อยู่แล้วแบบ ไม่ได้ แต่เราเข้าใจ อยกให้มัน แต่อย่างที่บอกถ้าเธอหงุดหงิดนะถ้าเธอหงุดหงิดแล้วเธอบอกว่าชีวิตฉันน่ะผูกติดเอาไว้กับ manifestation อันนี้แหละผิดก็ไม่ได้อีกเข้าใจไหมเพราะว่ากฎของการ manifestation คือเธอจะต้องพูดทำประหนึ่งว่าเธอได้เป็นคนนั้นแล้วเหมือนได้แล้วเวลาคนที่ได้สิ่งนั้นแล้วเขาจะต้องมีความสุขกับปัจจุบันตรงนี้ก่อน ต้องอย่างหงุดหงิดคือต้องเริ่มด้วยอารมณ์ที่ถูกต้องอันนี้เป็นอีกหนึ่งข้อคนส่วนใหญ่ชอบ manifest ในเวลาที่ฉันอยากได้เวลาที่ฉันหงุดหงิดเคยเป็นปะฉันอยากได้เงินเพื่อที่ว่าฉันจะได้เอาไปทำสิ่งนี้เข้าใจปะหรือฉันอยากได้งานอันเนี้ยฉันอยากได้คนรักแบบเนี้ยเพราะว่าคนรักแบบเนี้ยจะมาทำให้ฉันมีความสุขสบายมากขึ้นหรือว่าการงานอันเนี้ยคงจะทำให้ฉันเติบโตมีเงินมีบ้านมีรถเธอถ้าเธอ manifest จากอารมณ์ที่เป็นอารมณ์แบบว่าออกแนวขอโทษด้วยแบบว่าออกแนวน้อยเนื้อต่ำใจเสียใจโกรธอยากจะแก้แค้นเข้าใจไหมหรือว่าฉันอยากจะดีกว่าใครก็ไม่รู้แหละนะอิจฉาอิจฉามีหมดนะเสียใจอารมณ์แบบเนี้ยหรืออารมณ์ขาดแคลนคือพวกนี้ที่เธอพูดมาทั้งหมดเนี่ยเหมารวมๆเลย all in one เนี่ยเรียกว่าอารมณ์ขาดแคลนกลายเป็นก็จะกลับมาเป็นข้อนี้อีกคือ manifestation ก็คือสิ่งที่เธอเอามาเติมเต็มมันไม่ใช่สิ่งที่เธอควรจะต้องได้รับหรือควรที่เธอจะเป็นอีกแล้วมันคือสิ่งที่แบบว่าฉันต้องการเขาฉันต้องการมีอันเนี้ยซึ่งจักรวาลไม่ได้สะท้อนกลับในแง่ที่ว่าเธอคือคนนั้นแน่นอนสิ่งที่เธอได้รับกลับมามันก็จะเป็นอารมณ์ขาดแคลนคือเราต้องไม่ manifest ด้วยอารมณ์ที่รู้สึกว่าขาดแคลนหรือว่าอยากได้จนเกินไปใช่เพราะว่าถ้าเธออยากได้จนเกินไปแสดงว่าเธอยังไม่ได้เป็นคนนั้นเข้าใจปะแล้วเธอจะรู้สึกว่าทำไมมันยากเพราะเธอรู้สึกว่ามันยากเมื่อไหร่แล้วก็แสดงว่าเธอมองสิ่งนั้นสูงกว่าเธอละไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกันคือเธอต้องมองด้วยว่าสิ่งที่เธออยากได้เฮ้ยฉันก็สมควรได้นะฉันก็ต้องออกไปละทำตัวแอคยังไงพูดยังไงคบคนแบบไหนดีนะหนังสือเล่มไหนฉันต้องไปอ่านสื่อแบบไหนฉันควรจะต้องไปดูเข้าใจปะเราจะต้องเริ่มจากการกระทำของเราทุกวันแบบนี้ก่อนค่ะเพราะฉะนั้นอันดับแรกคือเราต้องเริ่มด้วยการเชื่อก่อนพอเชื่อเสร็จปุ๊บเชื่ออย่างเดียวไม่ได้เราต้องมีการลงมือทำแล้วก็อะไร
ถูกไหมในสิ่งที่เราเชื่อ อืม แล้วก็นอกจากอะไรแล้วเนี่ยเรายังต้องสนุกกับมัน อันนี้เป็นอีกข้อหนึ่งต้องสนุกด้วย นอกจากไม่ยึดติดผลแล้วแบบ detach แล้ว ควรจะต้องสนุกด้วย เพราะเวลาที่เธอสนุกอะจิตใจของเธออะเขาจะแบบเปิดรับเข้าใจไหมเหมือนมีแสงออกจากจิตของเราเรื่องที่เธอกำลังจะ manifest อยู่อะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเธอ manifest จากคลื่นที่เสียใจอย่างที่บอกเนาะเศร้าใจโกรธขับแค้นใจอะไรก็ตามแต่แสงมันไม่ออกมา resonance มันไม่มาคือแสงออกไหมออกแต่ก็จะเป็นแสงที่ไม่ได้เป็นแสงของความสนุกสนานถามกันว่าเธอตื่นเต้นไหมเวลาที่เธอเห็นภาพอันนั้นน่ะเธอตื่นเต้นไหมเวลาที่เธอเห็นว่าภาพจบฉันได้อันนั้นมาแล้วอะ ตื่นเต้น อันนี้แสดงว่าเคยทำแล้วตื่นเต้น ใช่ มันจะต้องตื่นเต้นคือหมายถึงว่าตื่นมาแล้วอะเฮ้ยรู้สึกตื่นเต้นจังดังนั้นแสดงว่า manifestation เกี่ยวกับความชอบ passion ความถนัด talent desire gift ของแต่ละคนนะไม่ได้หมายถึงว่าสิ่งที่ฉันอยากได้กับเธออยากได้จะเป็นสิ่งที่สนุกเหมือนกันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ แล้วบางคนน่ะที่ manifest ไม่ได้เพราะเลยว่ากำลังทำในสิ่งที่จริงๆอะไม่ได้รักไม่ได้ชอบเลยก็ออกไปทำอย่างนั้นน่ะที่เพื่ออะไรเพื่อให้เหมือนเพื่อนบ้างเพื่อให้เป็นที่ยอมรับของสังคม หรืออาจจะเห็นคนอื่นเขาทำแล้วเขาสำเร็จ เราก็เลยแบบงั้นเรามาทำมั่งดีกว่าเผื่อเราจะสำเร็จบ้าง จะบอกว่าทุกคนเกิดมามีความสามารถที่ไม่เหมือนกัน อย่างที่ตอนก่อนหน้านี้ที่เราเคยมีพูดไปว่ากลับไปถามตัวเองก่อนว่าชอบทำอะไร อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ได้นะทำกับข้าวย็บปักถักร้อยบางคนชอบปลูกผักชอบดูแลดอกไม้ทำอะไรก็ได้ลองไปดูว่าจริงๆแล้วอะเราชอบอะไร แล้วเราสามารถนำสิ่งที่เราชอบอะไปต่อยอดความสำเร็จแบบไหนได้บ้าง ขอพูดเรื่องนิดหนึ่งคือเคยได้ยินบัชชาใช่ไหมคะเป็นเหมือนคุณครูที่ประสบความสำเร็จมากในโลกใบนี้แบบระดับ international เนาะบัชชาจะบอกว่าจริงๆแล้วทุกคนน่ะมีการดาวน์โหลดเธอเคยได้ยินไหมดาวน์โหลดเมื่อไหร่ก็ตามที่เธอทำในสิ่งที่เธอ excited เธอจะได้รับการดาวน์โหลดข้อมูลมาจาก higher self ของเธออยู่แล้วนะไม่เกี่ยวกับคนอื่นนะเคยเป็นแม้เวลาเธอทำอะไรที่มันชอบแล้วเหมือนเวลามันผ่านไปแป๊บเดียวอะแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอารมณ์แบบจินตนาการมาเต็มอารมณ์มาเต็ม life force energy มาเต็มไม่หลับไม่นอนเลยค่ะสนุกมากก่อนจะหลับไปฉันอยากจะตื่นขึ้นมาแล้วพรุ่งนี้เพราะฉันอยากจะทำสิ่งนี้ต่อคิดก่อนว่า manifestation ที่คุณกำลังทำอยู่อะอารมณ์มันได้ไหมแบบเนี้ยถ้าอารมณ์มันเป็นแบบนี้ถ้าเรามันแบบว่าโหตื่นเต้นมากเลยถ้าฉันทำได้นะโหเข้าใจปะมันต้องใจฟูก่อนใจฟูไหมเรื่องที่เธอเล่าอะแต่ถ้าเธอมาพูดกับฉันว่าฉันก็ manifest อยู่นะแต่เล่ากับฉันแบบหน้าตาแบบว่าดูซึมเศร้าดูเหงาหงอยหรือดูไม่ได้ตื่นเต้นอะไรกับมันทำไมไม่ได้ตื่นเต้นเลยอันเนี้ยต้องคิดก่อนว่าสรุปว่าสิ่งที่เธอทำอะมันใช่จริตชอบคนคำนี้อะจริตสิ่งที่เธอชอบหรือความถนัดหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเธอทำในสิ่งที่เธอชอบมันจะเหมือนว่าเวลามันผ่านไปไวมากแล้วเธอจะรู้สึกสนุกแล้วเธอจะรู้สึกว่าเธอได้ความคิดใหม่ๆมาตลอดเวลาและไอ้ความคิดใหม่ๆตลอดเวลานี่แหละที่เขาเรียกว่าดาวน์โหลดพอมานั่งฟังดูดีๆแล้วความจริงเนี่ยก่อนที่เราจะมารู้เรื่อง manifest อะไรเหล่าเนี่ยความจริงเราอะน่าจะเคย manifest กันมาหลายครั้งหลายคนแม้แต่คนที่แบบว่าไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบทำอะไรแล้วรู้สึกสนุกเวลาผ่านไปไวอยู่ๆก็เหมือนได้ดาวน์โหลดข้อมูลออกมารู้สึกว่าเฮ้ยมาจากไหนไม่รู้เลยอะทำไมฉันไม่เคยรู้แต่รู้เรื่องเนี้ยเป็นเรื่องปกติคอนเฟิร์มแล้วแบบโดยบัชชาซึ่งเขาก็บอกอยู่แล้วว่าทุกคนมนุษย์ทุกคนอย่างที่บอกเธอมีสมองกับจิตเราเป็น energy เหมือนกันไม่ต้องมี connection หรือเงินถ้าเธอเชื่อเรื่องนี้เธอลองทำเลยหาสิ่งที่ใช่เธอพูดเธอคิดเธอทำแล้วเธอสนุกเดี๋ยวเธอจะลองดูแล้วกันว่ามันจะมีอีกคำหนึ่งที่เขาเรียกว่า synchronicity หรือมัน in sync อยู่ๆก็ทำไมรู้สึกว่าทุกอย่างมันง่ายมันสบายๆหรือ ease and flowนี่จะเป็นตัวตัดสินของเธอเลยว่าสิ่งที่เธอทำอยู่อ่ะมันใช่แล้วหรือยังสิ่งเนี้ยเรียกได้ว่าเหมือนเป็นทรายจากจักรวาลได้ไหมใช่อันนี้เป็นข้อหนึ่งได้เลยว่าจริงๆอ่ะพวกเราส่วนใหญ่อ่ะชอบอิกนอคือไงรู้ป่ะเพิกเฉยกับทรายที่จักรวาลส่งมาจักรวาลบางทีอ่ะพยายามจะบอกเลยแล้วว่าสิ่งที่แกทำอยู่อ่ะมันไม่ใช่ผลลัพธ์มันก็เลยออกมาแบบเดิมๆแต่เราอ่ะไม่เห็น red flagเหมือนยังดื้อที่จะทำมันต่อไปใช่ยังดื้อที่จะทำต่อไปแล้วก็รู้สึกว่าทำไมมันเป็นแบบนี้ทำไมแล้วมันทำไม่ได้สักที
หรือมันติดขัดส่วนใหญ่คนก็จะไปโพสต์อีกต่อไปว่าดวงฉันมันไม่ดีแน่เลยมันจะมีอย่างอื่นอะราหูเข้ามันจะมีอะไรอย่างนี้นะมันจะมีอย่างอื่นตามความเชื่อ ที่เข้ามาอีกที่ทำให้ยิ่งโอ้โหยิ่งสนับสนุนเธอไปอย่างหรือเปล่าว่าหรือว่าฉันน่ะเข้าใจปะฉันทำกรรมเอาไว้เยอะหรือเปล่าวะเนี่ย แล้วเราคิดได้ไหมว่าเนี่ยจักรวาลกำลังทดสอบอะไรฉันอยู่หรือเปล่า หรืออะไรอย่างนี้ได้ปะจริงๆก็ทำได้นะเพราะฉันจะบอกว่าจริงๆการที่เราจะต้องเติบโตอะหรือ growth ที่เกิดขึ้นน่ะมันจะต้องมีการ uncomfortable เพราะเวลาที่เราจะเติบโตอะแน่นอนว่าคุณจะต้องมีการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่เราไม่เคยเรียนรู้มาก่อนเลยนะระบบประสาทสมองของเรามันจะต้องมีอาการแบบเฮ้ยช็อกนิดนึงต้องเรียนรู้สิ่งใหม่แต่ฉันจะบอกเลยว่าถ้าเธอทำสิ่งอะไรไปสักอย่างหนึ่งอะเธอจะรู้ได้ว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่ก็เหมือนที่เราทำกันมาตลอดมันจะรู้ทันทีว่าฉันว่าอันเนี้ยไม่ใช่ละความรู้สึกข้างในมันจะบอกเอง ใช่เราว่าคนเราอ่ะมันจะมีเซนส์อะไรแบบเนี้ยพอทำไปแล้วแบบเฮ้ยเราว่าอันเนี้ยไม่ใช่แหละ ใช่แล้วเราอย่าไปยึดติดด้วยนะว่าฉันน่ะทำอันนี้มาตั้งหลายปีแล้วเธอเข้าใจไหมบางคนจะยึดติดว่าฉันทำอันเนี้ยมาตั้งหลายปีแล้วฉันไม่ชอบด้วยนะไม่ชอบด้วยนะไม่ได้ตื่นเต้นด้วยนะแล้วมันก็มีทรายหลายๆอย่างที่แบบทั้งไม่ชอบไม่ตื่นเต้นทั้งหงุดหงิดทั้งรู้สึกว่าไม่อยากจะลืมตาตื่นขึ้นมาเลยนี่ต้องไปทำอีกแล้วเหรอวะเนี่ยอยากเข้าใจปะจริงๆมีทรายทุกอย่างแต่ทุกคนน่ะอิกนอแต่ตอนนี้สิ่งที่เราจะทำได้เลยนะไหนลองไปคิดว่าทำอะไรดีแล้วมันตื่นเต้นแล้วลองทำไปก่อนว่ามันยังใช่ไหมไม่จำเป็นที่จะต้องเลิกทำในสิ่งที่ทำมาแล้วหลายๆปีก็ลองหาสิ่งใหม่ลองคิดซะว่าอันนี้เป็นฮ็อบบี้ละกันอ่ะเป็นงานอดิเรกอันใหม่ก่อนคิดแบบสนุกไปก็ไม่แน่ว่างานอดิเรกอันนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่คุณถนัดแล้วอาจจะมาสร้างความสำเร็จในจเรื่ริงองนี้ก็เห็นหลายคนนะอาจจะเคยทำงานประจำอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเราไม่อยากทำแล้วกับงานนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เริ่มมาขายออนไลน์บ้างบางคนเริ่มมาทำอาหารบ้างสุดท้ายแล้วไอ้พวกงานเสริมพวกนี้แหละที่ทำแล้วมันมีความสุขอะเติบโตก้าวหน้าไปได้ดีแล้วก็รายได้ดีกว่า โอ้ย งาน ถูก ที่ ต้อง ทำ เธ ป อ ระจำ เธอพูดแล้วฉันคิดถึงสถานการณ์นี้อันหนึ่งเลยคือโควิดเธอจำได้ปะ อ่า สถานการณ์นั้น จำได้ จะมีคนหลายแบบมากในตอนนั้นที่ล็อกดาวน์แล้วเราอยู่บ้านกัน ใช่ หลายคนมากเพิ่งมาค้นพบว่าจริงๆอะเฮ้ยป้าฉันทำอันนี้เก่งนี่ว่า จริง แล้วก็กลายเป็นว่าไม่กลับไปทำงานประจำ งานประจำแล้วกลายเป็นว่าเขาประสบความสำเร็จ มีธุรกิจของตัวเอง ถูกต้องกลายเป็นเฮ้ยเจ้าของธุรกิจเฉยเลยแต่ฉันเข้าใจในวันนี้ว่าถ้างานประจำก็ไม่ได้บอกว่าคุณเอาว่าฉันจะมาใส่ manifestation 100%ลาออกเลยอ่ะก็อาจจะยังไม่ต้องขนาดนั้นเข้าใจปะเพราะว่าเราก็จะต้องทำอะไรที่เรา comfortable ด้วยเพราะว่าอะไรรู้ปะเพราะว่าถ้าเธอลาออกมาเลยเธอไม่มีอะไรเลยตอนนี้สมองของเราก็จะคิดอยู่ว่าแล้วฉันน่ะจะเอาเงินที่ไหนมาเลี้ยงตัวเองว้าวุ่นอีกอารมณ์ผิดอีก อารมณ์ผิดอีกจะพูดว่าไงดี manifestation มันคือการย้ายฝั่งจากฝั่ง surviving เธอเคยได้ยินปะคือเราทำอะไรก็ตามแต่เพื่อการอยู่รอดของเราคือเราถูกสอนมาตั้งแต่เด็กๆใช่ปะว่าเราต้องถูกทำแบบนี้เพื่อจะได้ถูกรักทำแบบนี้เพื่อจะได้มีค่าทำแบบนี้สิเพื่อจะได้มีเงินสมมุตินะ manifestation เราจะย้ายฝั่งมาอีกฝั่งหนึ่งเป็น creating mode คือมาเป็นฝั่งผู้สร้างฉันจะมาสร้างชีวิตเป็นของตนเองละและอันนี้จะเป็นอีกข้อหนึ่งที่คนส่วนใหญ่ทำไม่ได้ก็คือเราจะไม่รับผิดชอบต่อการกระทำของตัวเราเองwe don't take our responsibility เราจะไม่รู้สึกว่าสิ่งที่ผลของการกระทำทุกอย่างอ่ะไม่ได้มาจากฉันแน่นอนโทษคนอื่นอย่างเงี้ยหรอโทษคนอื่นเข้าใจปะมีการนินทามีการว่าร้ายโทษสิ่งที่อยู่ภายนอกทุกอย่างเลยนะสังคมทุกอย่างเลยนะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ของเธอก็ได้ก็คือเหมือนประมาณว่าเนี่ยmanifest แล้วไม่ได้ผลเลยก็เพราะว่าเนี่ยแหละฉันอยู่กับคนแบบเนี้ยอะไรอย่างงี้หรือว่า ใช่ไหม บางคนบอกว่าฉันอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ฉันคงทำไม่ได้หรอกก็คือว่าเอาปัจจัยภายนอกสิ่งที่อยู่ภายนอกอะมาจำกัดแหละเธอเห็นไหมอันนี้คือก็มาปิดประตูตัวเองแล้วว่าฉันทำไม่ได้แน่นอนในขณะที่ฉันบอกว่าถ้าเธอมีสมองกับจิตทุกคนทำได้ทันทีเนี่ยอันนี้คืออีกสิ่งหนึ่งคือถ้าคุณย้ายมาอยู่ในฝั่ง creating mode ปุ๊บเราจะเป็น creator ทันทีหมายถึงว่าเราคือผู้สร้างฉันเป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตเองแล้วภายนอกไม่ได้เกี่ยวแล้วคุณสามารถยอมรับได้ไหมว่าไม่ว่าอะไรที่เกิดขึ้นต่อหน้าคุณในตอนนี้จริงๆมันเป็นผลจากอินเนอร์ของเราทั้งนั้นเพราะโลกใบนี้คือกฎกระจกมันคือการสะท้อนสิ่งที่เรามีอยู่ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนโลกภายนอกเราต้องเปลี่ยนโลกภายในก่อนแล้วเราจะต้อง take action ทั้งหมดกลับมาเป็นของเราซึ่งเราไม่ค่อยทำกันเพราะเราจะรู้สึกว่าเราไม่อยากโทษตัวเองใช่ปะคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยโทษตัวเองหรอก
เราทำ self reflection กันบ้างไหมคือฉันจะบอกว่าเราทุกคนน่ะตัดสินการกระทำของคนอื่นแต่เราอะจะให้เหตุผลกับการกระทำของตัวเองเสมอเราจะต้องกลับมามองที่ตัวเองก่อนว่าทำไมเรื่องนี้มันถึงเกิดขึ้นกับฉันเพราะฉันคิดแล้วฉันทำอะไรไปก่อนหน้านี้หรือเปล่าสิ่งนี้เลยมาเกิดขึ้นคือจริงๆเราไม่ค่อยจะยุติธรรมหรือแฟร์กับการตัดสินเราเท่าไหร่เราจะชอบรู้สึกว่าฉันเบี่ยงเบนดีกว่าแล้วการโทษคนอื่นอ่ะมันทำให้งานของเรามันน้อยลงเข้าใจปะแล้วเราก็จะรู้สึกเซฟเราจะรู้สึกปลอดภัยว่าการที่ฉันโทษคนอื่นโอ้มันก็เบาจังเลยฉันไม่ได้ทำอะไรผิดซะหน่อยแต่จริงๆพวกเราไม่ได้ทำอะไรผิดนะแต่เรามีความเข้าใจหรืออาจจะมีอารมณ์อะไรบางอย่างที่เราอยู่ข้างในของเราที่เรายังไม่เคยสะสางกับเขาอะเธออันนี้ก็จะเดี๋ยวเราค่อยพูดต่อไปใน EP ต่อไปในเรื่องของ healing หรือ inner being แต่ง่ายๆในกฎ manifest ก็คือเธอต้องเอาความรับผิดชอบกลับมานั่นหมายความว่าหยุดโทษคนอื่นใช่กลับมาดูที่ตัวเองก่อนถูกต้องประมาณนั้นเลยค่ะแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกว่าฉันเป็นคนกำหนดชีวิตของฉันเองดังนั้นต่อจากนี้เป็นต้นไปฉันจะคิดฉันจะพูดและฉันจะทำในเวอร์ชันที่ฉันอยากจะเป็นนะแล้วไม่ได้เกี่ยวด้วยนะกับสิ่งที่เป็นอยู่ข้างนอกในตอนเนี้ยไม่ได้เกี่ยวเลยโอเคตอนนี้ได้หลายข้อตั้งแต่ให้เปิดใจเชื่อก่อนทำตัวให้ alignment ก่อนเริ่มต้นด้วยอารมณ์ที่ถูกต้องแล้วก็ไม่ detachment ด้วยนะไม่ detachment ก่อนแล้วก็ take our responsibility ใช่แล้วก็สนุกอีกและต้องสนุกในสิ่งที่ทำอีกสักข้อหนึ่งเราคิดว่าพวกเราอะถามคำถามกันผิดอยู่คำถามที่ว่านี้คือคำถามอะไรคำถามที่เราถามตัวเราเองถามจักรวาลถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถาม higher self เราพูดยังไงเราพูดผิดกันอยู่หรือเปล่าเข้าใจปะเราพูดผิดกันอยู่คนส่วนใหญ่เขาพูดยังไงที่บอกว่าพูดผิดคงทำไม่ได้แล้วมั้งยากเกินไปฉันจะรอดไหมเนี่ยฉันจะรอดไหมเนี่ยฉันจะทำได้หรออันนี้เธอคิดว่าถามแบบเนี้ยยังไงดีคือใช่ใช่ใช่ฉันจะรอดไหมเนี่ยเงินเดือนเนี้ยฉันจะอยู่ได้อีกกี่วันเนี่ยพวกนี้มันคือคำถามทั้งนั้นเลยเนาะนี่คือคำถามแต่เราใช้ชีวิตกันแบบไม่รู้ว่านี่คือการถามอยู่ถามผิดค่ะคู่ฉันจะมาไหมเนี่ยจะมาเมื่อไหร่กันคะชีวิตนี้ฉันจะแต่งงานไหมใช่ฉันจะรวยขึ้นหรือเปล่าฉันจะประสบความสำเร็จไหมใช่พวกนี้คือคำถามหมดเลยพวกนี้ก็ถามแล้วเวลาเธอถามแบบเนี้ยเดี๋ยวเรื่องนี้เราจะค่อยๆพูดกันไปเรื่อยๆเกี่ยวกับเซลล์สมองและนูตรอนในสมองของเราเวลาเธอตั้งคำถามแบบเนี้ยเซลล์สมองของเราอ่ะก็ไม่ได้พัฒนาขึ้นมาด้วยนะคือนิวตรอนของเราไม่มีเนื้อหาอะไรที่พัฒนาใหม่เลยเพราะเวลาเธอถามออกไปมันเป็นคำถามที่เหมือนคำถามปิดแล้วอะคำถามปิดคำถามไม่ได้สร้างสรรค์และคำถามที่เหมือนเวลาที่เราถามคำถามพวกนี้เรารู้คำตอบอยู่ในใจอยู่แล้วอะใช่เข้าใจปะเราจะรวยได้หรอหรือเราจะสำเร็จได้หรอหรือฉันจะแต่งงานฉันจะมีคู่มีความรักได้จริงๆหรออะไรเงี้ยเหมือนพวกนี้เวลาเราถามออกไปอะเหมือนเราตอบตัวเองอยู่ในใจอยู่แล้วว่าฉันไม่มีวันได้สิ่งนั้นหรอกใช่เวลาเราพูดประชดปะอารมณ์มันจะเหมือนเป็นกึ่งว่าชาติเนี่ยฉันคงไม่ได้แล้วแหละจะรวยหรอจะทำได้ยังไงอะอารมณ์แบบนี้ด้วยนะต้องเหมือนแบบประชดประชันเล็กๆน้อยๆถามผิดถามใหม่ลองถามใหม่เช่นคิดว่างานถนัดของฉันเนี่ยคืออะไรแบบเหมือนถามตั้งใจถามแล้วเวลาเธอถามเนี่ยเซลล์สมองเขาจะเริ่มทำงานเข้าใจปะทางที่ง่ายที่สุดที่ฉันจะได้สิ่งนี้มามีทางไหนบ้างเข้าใจเธอต้องตั้งคำถามแบบเปิดเพราะว่าสมองเราอะก็คือ energy เวลาเขาส่งออกไปเวลาเธอคิดเลยนะว่าโชคอยู่ไหนสมมตินะอันไหนคือโอกาสของฉันนะส่งโอกาสมาหน่อยสิคะสมมติส่งโอกาสสมองเธอก็จะส่งสัญญาณไปแล้วโอกาสลองเปรียบเทียบกับอีกฝั่งหนึ่งฉันเกิดมามีกรรมก็คิดว่าไม่ได้แล้วแหละจะได้ไหมเนี่ยชาตินี้อีกกี่ชาติเนี่ยนี่คือคำถามนะอีกกี่ชาติอีกกี่เธอเขาจะมาเธอพูดแบบเนี้ยปิดจะได้ไหมคะมันมี2คำตอบนะได้กับไม่ได้เอางี้ในเมื่อเราเป็นครีเอเตอร์เราคือผู้สร้างงั้นเธอถามใหม่ถามอะไรก็ได้ที่เซลล์สมองของเธอสามารถสร้างสิ่งใหม่ๆแล้วออกไปดึงดูดสิ่งใหม่ๆได้ด้วยนะอย่าถามแบบเดิม
ลองเปลี่ยนคำถามดูใหม่แล้วเธอถามคำถามเนี่ยแบบใหม่ๆแล้วเธอลองดูสิว่ามีสัญญาณอะไรที่เปลี่ยนไปไหมเดี๋ยวจักรวาลเขาจะจัดสรรเองเพราะเวลาที่เธอส่งคำถามออกไปอ่ะอย่างที่บอกเนาะความคิดออกไปอยู่ที่ฟิลของเราตรงกลางคำถามของเธอที่พูดอ่ะเธอรู้ป่าวเวลาเธอพูดออกมามันจะสั่นสะเทือนหมดเลยนะคือหูเธอจะได้ยินอีกครั้งสมองเธอจะได้ยินการพูดเนี่ย powerful มากเวลาตั้งคำถามมาตั้งคำถามให้มันรู้สึกว่าฉันคือคนสร้างชีวิตของฉันจะลิขิตชีวิตฉันแล้วต้องขออารมณ์เนี่ยเวลาถามอะอารมณ์นี้นะอย่าแบบว่าไม่ได้แล้วละมั้งเนี่ยทำไมคนอื่นเขาทำได้แล้วฉันไม่ได้สักทีเลยเมื่อไหร่โชคนี้จะเป็นของฉันไม่ได้ต้องถามคำถามใหม่เธอเข้าใจไหม หลายๆข้อที่กล่าวมาตรงเนี้ยอยากรู้ว่าข้อไหนสำคัญสุดก็คือข้อที่ต้องเชื่อเนาะแล้วเปิดใจเพราะว่าเรื่องเนี้ยต้องการแค่นั้นจริงๆไม่ได้สนใจว่าคุณจะชาติพันธุ์ไหนศาสนาใดเข้าใจปะสูงขาวดำอะไรอย่างเงี้ยไม่เกี่ยวกันไม่ได้เกี่ยวกับสีผิวไม่ได้เกี่ยวกับอะไรเลยอะคืออย่างเดียวเลยที่ขอก็คือว่าให้เปิดใจเพราะว่าถ้าคุณไม่เปิดใจสิ่งเนี้ยจะไม่เกิดขึ้นที่เขาพูดกันว่า miracle อะคือสิ่งที่มันมหัศจรรย์แล้วมันอธิบายไม่ได้ว่าทำไมสิ่งที่เราต้องการบางทีไม่อยู่ตรงหน้าเราโดยที่เราไม่ได้ไขว่คว้าหรือทำไมบางคนดูโชคดีแล้วเขาหล่นมีโชคมาหาเขาเรื่อยๆอะเขาไม่ได้ต่างจากเราเขาแค่รู้วิธีการ manifest และเขาเชื่อหลายคนน่ะจ่ายเงินค่าคอร์สเยอะมากเพื่อที่จะได้รู้เรื่องราวเหล่านี้นะจริงๆช่องของเราตั้งใจที่เราจะแชร์เนาะ knowledge อะไรเงี้ยก็ถ้าใครแบบว่าสนใจหรืออยากรู้เรื่องไหนจริงๆมีอีกหลายข้อมากที่เราสามารถพูดได้และเรื่องพูดกับแนนเลยว่าเรื่องเนี้ยพูดได้เป็นอาทิตย์แบบเพราะว่า manifestation เป็นส่วนหนึ่งของ universal laws แล้วก็มีหลาย laws ที่เขา merge มันเหมือนแบบ overlap กันอยู่จริงๆเราควรจะพูดทุกเรื่องด้วยกันเพราะ manifestation เหมือนขาหนึ่งเหมือนต้นไม้อะมีกิ่งหนึ่งที่แยกออกมาอีกจริงๆมีอะไรมากกว่านั้นแล้วก็คิดว่าถ้าใครอยากจะรู้เรื่องข้อไหนเป็นพิเศษหรือว่ามีคำถามอะไรเกี่ยวกับเรื่องเนี้ยก็ส่งมาได้เราจะได้พูดกันให้แบบละเอียดมากกว่านี้สำหรับใครที่สนใจเรื่อง manifest นะคะวันนี้เนี่ยค่อนข้างเข้มข้นแล้วก็ได้ประโยชน์มากๆนะในหลายๆข้อที่เราคุยกันวันนี้ค่อนข้างลึกแล้วแนนเชื่อว่าถ้าวันนี้คุณตั้งใจฟังนะแล้วเอาสิ่งที่วันนี้เราคุยกันนะเอาไปปรับใช้คำว่าลองไม่มีการฟอร์สเราจะไม่มีการบังคับแต่ว่าอย่างที่บอกถ้าไม่เชื่อจริงๆก็ไม่ได้ว่านะคะที่จะไม่ดูช่องเนี้ยเอ๊ะไม่ว่าใช่ไหมเพราะว่าเรื่องเนี้ยอาศัยตรงนี้จริงๆไม่ได้ว่าคุณจะมีเงินคอนเน็กชันอะไรก็ตามแต่ที่คุณคิดว่าคุณขาดอยู่จริงๆคุณไม่ได้ขาดอะไรเลยขาดอย่างเดียวคือความเชื่อถ้าใครอยาก manifest อันดับแรกเลยคุณถามตัวเองก่อนว่าวันนี้คุณเชื่อแล้วหรือยังวันนี้นะคะเราอาจจะต้องจบ EP นี้ไปนะคะหวังว่าทุกคนนะจะไป manifest ให้ตัวเองนะสำเร็จในทุกๆสิ่งที่เราอยากจะได้หรือว่าในสิ่งที่เราตั้งใจไว้และอย่าลืมนะคะเห็นภาพจบแล้วก็พูดทำแล้วก็คิดในแบบนั้นนะโอเควันนี้เราสองคนไปก่อนแล้วใครอยากจะคุยกันเรื่องอะไรอยากให้เรามาคุยถึงประเด็นไหนในเรื่องของ spiritual หรือว่าจิตวิญญาณก็คอมเมนต์นะคะอย่าลืมกดติดตาม subscribe นะคะแล้วก็ติดตามเรา Bobby Percy ในทุกช่องทางด้วยวันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ